กราบสวัสดีพี่FC ทุกท่านนะครับพี่วันนี้ก็กลับมาพบกับเรานะครับพี่ใจรักพระเครื่องนะครับวันนี้ก็ออกหาของแล้วนะครับพี่ก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของพี่นะครับเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่1กันเลยนะครับพี่รายการที่1นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับอายุ77ปีนะพี่นะ2484นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะพี่นะองค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับพี่เหรียญสวยสมบูรณ์นะครับกระไหล่อยู่ครบนะครับพี่กระไหล่อยู่ครบข้างกระบอกนะพี่นะเป็นข้างกระบอกห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ทาง ID Line หรือว่าจะโทรก็ได้นะพี่นะที่0954655834ครับรายการแรกนะพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับรุ่นแรกสวยๆเลยนะพี่นะต่อมานะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่อันนี้มาพร้อมกับเลี่ยมจับขอบเงินเก่าๆแบบนี้นะครับพี่วินเทจเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองลงกล้องนะครับพี่ดูความคมนะพี่นะเนี่ยความมีคราบเหงื่อคราบใครนะครับของการใช้นะพี่พระเลี่ยมวินเทจมาเลยนะครับเนี่ยตัวหนังสือนะคมชัดลึกนะครับพี่นะเป็นแท่งเลยนะครับแล้วพี่มาดูด้านหลังนะพี่มีจานนะครับมีรอยจานแผ่วๆนะครับพี่เนี่ยจานเป็นตัวหนังสือนะพี่นะต่อมานะครับรายการที่3เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับพี่เหรียญพระพุทธชินราช2467นะครับออกวัดลานคานะครับสุพรรณบุรีนะพี่นะจังหวัดสุพรรณนะครับ2467นะครับเป็นเหรียญปั๊มตัดข้างเลื่อยนะพี่นะข้างเลื่อยแบบนี้นะครับพี่เนี่ยเป็นรอยฟันเลื่อยนะพี่แล้วพี่ดูดิ2467นะครับเหรียญเก่านะพี่นะพระดีปีลึกนะพี่นะออกลานคาแล้วก็ตรงนี้มันเป็นประจำเป็นปีนักษัตริย์นะครับพี่แบบนี้นะครับกระไหล่แห้งๆนะพี่กระไหล่เก่านะพี่นะพี่ดูกระไหล่เก่านะพี่แบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญพระพุทธชินราชออกวัดลานคาสุพรรณนะครับ2467นะพี่ต่อมารายการที่4นะครับรายการที่4เป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะพี่นะสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะอันนี้เป็นสิงห์สามขวัญสภาพเก่านะพี่นะเนื้อฉ่ำๆเลยพี่เนื้อฉ่ำเลยพี่นะแล้วพี่ดูดิความเก่านะพี่นะสวยงามนะครับตัวนี้สวยงามนะครับสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับสามขวัญวัดหนองโพนะครับถือว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะสำหรับสิงห์สามขวัญนะพี่นะเก่าๆสวยๆพี่ตัวนี้สวยจัดเลยนะครับวัดหนองโพนะครับพี่ยังไงก็สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ ID Line หรือว่าจะโทรก็ได้นะพี่นะ0954655834นะครับเนี่ยพี่ดูดิเนี่ยเก่าจัดเลยนะพี่นะต่อมารายการที่5นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่น2นะครับเนื้อนวะนะครับพี่เนื้อนวะแล้วก็ผมจะลองแกะให้ดูนะแกะไม่ออกนะพี่แป๊บนะพี่นะเป็นเจ้าสัวรุ่น2นะครับเนื้อนวะนะพี่นะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับจะสร้างน่าจะปี2530กว่าๆนะพี่นะเนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์เลยพี่สำหรับเจ้าสัวรุ่น2นะครับพี่แล้วพี่ดูโค้ดตอกเลยตอกปึ๊กเลยนะพี่นะโค้ดตอกลงไปแบบนี้นะพี่สำหรับเปลี่ยนเจ้าสัวรุ่น2นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะพี่นะต่อมารายการที่6นะครับเป็นเหรียญปั๊มรูปเหมือนสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะพี่นะ หรือว่าพระมหาเถระอ้วนนะพี่นะวัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานครนะครับ2475นะครับพี่เป็นเหรียญปั๊มเหรียญข้างเลื่อยนะครับข้างเลื่อยนะพี่นะเดี๋ยวพี่ดูรอยฟันเลื่อยดิกระไหล่เงินนะพี่องค์นี้กระไหล่เงินนะครับเหรียญสวยนะพี่นะกระไหล่แห้งเดิมๆเลยนะพี่เนี่ยเถระเดี๋ยวพี่ดูดิความสวยความคมความเดิมนะครับเหรียญปั๊มข้างเลื่อยนะพี่นะพระมหาเถระอ้วนนะครับหรือว่ามหาวีระวงศ์นะครับวัดบรมนิวาสกรุงเทพมหานครนะพี่เหรียญตึงกลม
คมๆเก่าๆสวยๆนะพี่เหรียญเก่าพระดีปีลึกนะครับพี่ต่อมานะครับรายการที่7เป็นพระหลวงปู่ทวดพิมพ์ชรูดนะครับ2497นะครับวัดช้างให้นะพี่นะเป็นพระเนื้อว่านนะพี่ลาขึ้นเลยนะพี่นะสำหรับองค์นี้นี่ลาขึ้นเลยนะพี่นะเก่าๆเลยพี่ดูดิแล้วพี่ดูเนื้อหามวลสารนะครับมีก้อนเกล็ดขึ้นนะพี่นะแล้วก็มีลาดำนะลาไข่นะขึ้นนะพี่นะเป็นพิมพ์ชรูดหลวงปู่ทวดอันนี้เป็นรอยงัดนะพี่นะวัดช้างให้2497นะครับต่อมารายการที่8นะครับรายการที่8เป็นพระเพชรลีนะครับเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะพี่ เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับผมมีเหลืออยู่องค์สุดท้ายแล้วพี่วันนั้นมีองค์หนึ่งก็ขายไปแล้วนะครับหลังเข้าเปลือกแบบนี้ครับเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลานะครับหลังเข้าเปลือกพระเพชรลีนะครับเนื้อผงคุกลักนะพี่เก่าเก็บสวยๆนะพี่นะสวยๆเลยพี่แบบนี้นะครับต่อมาครับรายการที่9เป็นเสือนะพี่นะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะครับเป็นเขี้ยวเสือแกะนะพี่อันนี้น่าจะเป็นปลายเขี้ยวนะพี่นะเนี่ยพี่ดูดิจานทั่วองค์จานทั่วตัวเสือนะครับพี่จานทั่วตัวเสือนะครับแล้วพี่ดูเนี่ยทะลุนะพี่นะเป็นรูร่องทะลุเลยนะพี่เป็นปลายเขี้ยวเสือแกะนะครับหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะพี่เขี้ยวฉ่ำๆเลยพี่สีเนี่ยออกเทียนไข่นะพี่นะเสือตัวเนี้ยเก่านะครับเก่าเล็บจิกต่อมารายการที่10นะครับเป็นพระหลวงปู่ภูนะพี่พิมพ์แซยิดแขนหัก2แล้วหลวงปู่ภูวัดอินนะครับศิษย์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะพี่นะแล้วพี่ดูเนื้อหาเก่าจัดนะพี่นะดูวงแขนนะพี่ดูเนื้อนะพี่นะพระสภาพใช้นะครับแต่ดูแล้วสวยงามนะครับพี่ดูสวยงามนะครับเก่าเก็บบ้านๆนะครับพี่นะพี่ดูดิดูเนื้อนะพี่นะมีก้อนมวลสารต่างๆนะพี่แดงๆนะพี่ดูเป็นธรรมชาตินะข้างๆเป็นแบบนี้เลยนะพี่นะให้ดูกันชัดๆนะครับต่อมารายการที่11นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่นะอันนี้น่าจะเป็นเกศบัวตูมวัดตะคังนะพี่นะเนี่ยสภาพสวยๆเลยพี่สภาพสวยๆนะครับแล้วพี่ดูดิปึกเลยพี่ส่องมาที่อกเนี่ยปึกเลยดูใบหน้าใบตานะครับเก่าจัดนะพี่นะองค์นี้เก่าจัดสวยเดิมๆสวยบ้านๆนะพี่นะเนื้อจัดเก่ามากนะพี่วันนี้ไม่ค่อยชัดนะพี่เนาะแล้วพี่ดูเลยมีรอยปูไต่นะพี่นะมีรอยยุบย่นนะพี่นะเนี่ยของมวลสารต่างๆแล้วพี่ดูข้างเนี่ยเป็นโพรงนะพี่นะข้างเป็นโพรงแบบนี้เลยต่อมานะครับรายการที่12เป็นพระปิดตาหลวงปู่ศุกร์เนื้อชินตะกั่วนะครับพี่เนื้อชินตะกั่วนะเป็นปิดตาหลวงปู่ศุกร์วัดประคองมะขามเท่านะครับพี่นะเนี่ยพี่ดูดิเป็นเหรียญหล่อเนื้อชินตะกั่วพระปิดตาหลวงปู่ศุกร์วัดประคองมะขามเท่านะครับสภาพสวยๆนะพี่นะเหรียญเก่าๆไขขึ้นแบบนี้เลยนะพี่ต่อมารายการที่13นะครับ13เป็นนางแกะงาแกะนางกวักหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเป็นงานะพี่นะเป็นงานะพี่ดูดีช่ำๆเลยพี่เนี่ยงาแกะเก่าช่ำๆเลยนะครับไขขึ้นเลยนะพี่พี่ดูดิงาแกะนางกวักนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่ท่านพี่ท่านใดค้าขายนะครับต้องมีนะพี่งาแกะนางกวักเนี่ยสุดยอดเครื่องรางนะครับแสดงกวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะครับต่อมาเป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีเต็มองค์นะครับ2517นะพี่นะวัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์นะพี่นะแล้วพี่ดูความตึงความคมนะพี่เหรียญตึงคมนะครับมีคราบเหงื่อคราบใครนะพี่นะใบหน้าใบตาติดชัดนะครับเหรียญตึงคมนะพี่เป็นเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีนะครับข้างหลังเนี่ยเป็นโค้ดตอกสอเสือลงไปแบบนี้จิกไปแบบนี้นะพี่นะประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะพี่นะเนื้อทองแดงนะพี่อายุยืนเต็มองค์นะครับเหรียญอายุยืนเต็มองค์นะพี่ต่อมารายการที่15นะครับ15เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับเหรียญเก่าเก็บบ้านๆนะพี่นะเหรียญนี้นะแล้วพี่ดู
มีเส้นขนแมวนะพี่นะเนี่ยพี่ดูดิมีโค้ดตอกแบบนี้เหมือนกันนะพี่วัดบ้านด่านนะครับหลวงพ่อเอียเนื้อทองแดงนะครับเหรียญสวยนะพี่นะเหรียญสวยต่อมารายการที่16นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับปี15นะครับพี่ปี15นะครับแล้วพี่ดูความคมความตึงนะพี่นะพระเก่านะครับกระไหลอยู่เดิมนะครับแล้วก็มีเหมือนคราบน้ำมนต์นะพี่นะเหมือนเป็นคราบน้ำมนต์ที่แบบว่าตอนปลูกเสกครับพี่เนี่ยมันเลยจับเป็นจำแบบนี้พี่นะกระไหลเต็มนะพี่กระไหลเต็มสำหรับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี15นะครับต่อมารายการที่17นะพี่นะ17เป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่เหรียญรุ่นแรกนะพี่เนื้อทองแดงนะครับเหรียญตึงคมนะพี่นะสวยงามนะครับใบหน้าใบตาติดชัดนะครับพี่เหรียญแกะเนี่ยแกะเขาจะแกะไม่ลึกนะพี่นะเหรียญโบราณนะแต่แกะได้คมนะพี่นะแกะตื้นแต่คมนะครับไม่ลึกเหมือนสมัยปัจจุบันนะพี่นะแล้วพี่ดูมีเส้นขนแมวเป็นธรรมชาตินะพื้นเหรียญตึงๆคมๆนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่รุ่นแรกต่อมานะเป็นพระใบโพประจำวันนะพี่นะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีอันนี้เนื้อผงใบลานนะครับพี่เป็นพระเนื้อผงใบลานนะครับพระประจำวันนะพี่นะพระใบประจำวันหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนื้อผงใบลานนะครับมีกล่องนะพี่นะมีกล่องนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะพี่ได้มาบ้านๆนะครับพระประจำวันเกิดนะพี่อีกองค์นะครับเป็นพระประจำวันเกิดใบโพเหมือนกันนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่อันนี้เป็นเนื้อผงเกสรนะครับพี่ดูดิดูง่ายนะพี่พระเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ยค่าแป้งขึ้นเป็นธรรมชาตินะพี่ดูง่ายเลยนะครับหลวงปู่โต๊ะพระใบโพประจำวันเกิดนะครับต่อมารายการที่20นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกลวยนะพี่หลังสิงห์นะครับปั๊มตายางหลังสิงห์นะครับพี่รูปถ่ายหลวงพ่อกลวยวัดโกสิตารามนะครับ นะพี่ดูเก่าเก็บบ้านๆนะพี่นะสภาพเก่าๆสวยๆนะพี่บ้านๆเลยนะพี่นะพี่ดูสิงตาเนี่ยปั๊มสิงแบบนี้ดิแบบนี้เลยนะพี่สำหรับสิงต่อมารายการที่21นะครับ21เป็นงาแกะนางกวักนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะอันนี้แกะนางกวักแบบในพิมพ์ทรงห้าเหลี่ยมนะงาเนี่ยเก่าฉ่ำนะพี่งาแกะเก่านะครับงาแกะเก่าอย่างงาเนี่ยโอ้โหมีราคาอยู่ในตัวแล้วนะครับพี่นี่เป็นงาแน่นอนนะครับไม่ใช่กระดูกนะพี่นะรับประกันงานะครับพี่รับประกันงานะครับเนี่ยเป็นงาแกะเก่านะครับกับเป็นนางกวักของพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่นะต่อมารายการที่22นะพี่เป็นเหรียญพระอาจารย์อุปเสโนนะพี่นะที่ระลึกในงานชาปนกิจ2479นะพี่เหรียญเนื้อทองแดงนะครับพระอุปเสโนนะพี่นะเนื้อทองแดงสวยๆคมๆเลยพี่เป็นเหรียญรูปทรงเนี่ยข้าวหลามเขาเรียกว่าอะไรใบโพพี่แล้วพี่ดูตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ2479นะครับที่ระลึกในงานชาปนกิจนะพี่นะ2479เหรียญทองแดงสวยๆคมๆนะครับต่อมารายการที่23นะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเป็นเหรียญ2470นะพี่นะเสียง2470ข้างเลื่อยนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับแล้วพี่ดูความคมความตึงนะพี่นะเหรียญตึงคมสวยงามนะครับเนี่ยพี่ดูดิเหรียญตึงคมสวยงามนะครับพี่2470นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมรุ่นแรกนะพี่นะทรงเสมานะครับ2470เนื้อทองแดงนะครับสวยงามต่อมานะเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับเป็นกิ่งน่าจะเป็นเนื้อสำริดนะครับพี่เนื้อสำริดกิ่งดังนะครับกิ่งดังนะครับ24กว่านะพี่นะแล้วพี่ดูบัวดิเนี่ยดูการต่อเก็บงานนะพี่นะเนี่ยเก็บงานเก่าแบบนี้เลยพี่
ดูตอกเม็ดพระศกลงไปนะครับพี่เนี่ยตอกตุ่ๆลงไปนะครับ เก็บงานใต้ฐานไม่มีเจาะไม่ได้เจาะนะพี่น่าจะมาเจาะตรงเนี่ยตรงใต้ฐานนะพี่นะตรงฐานนะพี่เป็นกิ่งวัดสุทัศน์นะครับ2,400กว่านะพี่สภาพสวยๆนะพี่แบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันกัน ต่อมานะเป็นพระหลวงปู่บุญนะพี่นะเขาเรียกพิมพ์สมาธิอะไรอ่ะผมจำไม่ได้นะพี่แต่เป็นพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะพี่นะเขาเรียกสมาธิอะไรผมจำไม่ได้นะพี่เนี่ยเนื้อเก่านะพี่นะแห้งๆเลยพี่เนื้อแห้งเก่าเลยนะครับรายการที่25นะพี่นะต่อมารายการที่26นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงรุ่นแรกนะพี่วัดหน้าต่างนอกนะครับ สภาพใช้นะพี่นะเหรียญสภาพใช้นะพี่ดูคราบเหงื่อเนี่ยจับแน่นเลยนะพี่นะใบหน้าใบตาติดชั้นนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะพี่ต่อมานะครับรายการที่27นะพี่27เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่เหรียญแตงโมนะครับลมดำนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลยพี่เส้นขนแมวติดคมชัดเลยนะครับเนี่ยพี่ดูเส้นขนแมวเลยเนี่ยคมเลยพี่ทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับเนี่ยยิบเลยนะครับแล้วดูใบหน้าใบตานะพี่นะติดชัดนะครับสำหรับจังหวัดลำปางนะพี่ต่อมานะเป็นพระ ผงหลวงปู่โตะนะพี่นะพระผงหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะเนื้อผงเกสรนะครับพี่พี่ดูค่าแป้งนี่ขึ้นเลยนะพี่นะค่าแป้งขึ้นเลยนะครับนะพี่ดูเลยสวยๆนะพี่นะสวยๆนะแบ่งปันทุกรายการนะครับพี่ยังไงติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ทางอดีไลน์หรือว่าจะโทรก็ได้นะพี่นะที่0954655834ครับยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ